นี่คือหนึ่งในคำถามที่ผู้ใหญ่หลายๆคนสงสัยกันว่าอันที่จริงแล้ววัยรุ่นคือวัยที่เหมาะสมที่จะมีแฟนได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบครับทุกคนครับพอมีคนรู้ว่าผมเนี่ยเรียนจบจิตวิทยาพัฒนาการมานะครับก็หลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามมาถามผมว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่มีแฟนได้ไหมนะครับเหมาะสมที่จะมีแฟนไหมโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่นะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีลูกเป็นวัยรุ่นพอดีนะครับก็เราก็เลยจะมาแชร์กันในวันนี้ครับว่าในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็คือในมุมมองของผู้ใหญ่เขาก็มองว่าวัยรุ่นเนี่ยคือเป็นวัยที่แบบหัวเรียวหัวต่อเนี่ยยังอาจจะดูไม่เหมาะสมในการที่จะมีแฟนถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยจะรับมือได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับในวันนี้นะซึ่งก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าผมจะมาแชร์ข้อมูลเฉยๆนะครับไม่มาบอกแล้วกันว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนขึ้นอยู่กับเรียกว่าความเหมาะสมของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเองแล้วกันแต่ว่าผมจะมาแชร์แล้วก็มาแชร์ให้ฟังว่าธรรมชาติของวัยรุ่นเป็นยังไงแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยก็คือถ้ามีแฟนจะเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะก็จะพูดตรงๆก็คือแบบวัยรุ่นมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับเหมาะสมไหมก็ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็อายุ27นะครับก็ผ่านช่วงวัยรุ่นมาจะเป็น10ปีแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่เคยมีแฟนเลยนะครับเกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะครับไม่มีแฟนแต่ว่าก็มีข้อมูลที่มากพอก็สามารถเอามาแชร์ได้เหมือนกันนะครับไม่เกี่ยวกันเนาะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะก่อนอื่นเราจะไปพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนก็คือเรื่องของช่องว่างระหว่างวัยนะครับคืออย่างนี้คืออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยพ่อแม่ที่มีลูกเป็นวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจะเป็นเจเนอเรชันX นะครับแล้วก็ลูกเนี่ยจะเป็น Gen Z นะครับคืออันนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่าง Generation นะครับก็ไม่แน่ครับพ่อแม่อาจจะมีบางคนเป็น Gen Baby Boomer ก็อาจจะมีนะครับแต่บางคนก็เป็น Gen Y ก็มีแต่ส่วนมากจะเป็น Gen X มากกว่าส่วนลูกเนี่ยจะเป็น Gen Z นะครับวัยรุ่นเนี่ย Gen Z อยู่แล้วนะครับด้วยวัยนะทีนี้อันนี้ท่านลองไปหารายละเอียดดูแล้วกันว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับแต่เอาเป็นว่ามันต่างกันโคตรเยอะแล้วกันวิธีคิดอะไรหลายๆอย่างมันจะต่างกันโคตรเยอะระหว่าง Gen Z กับ Gen X นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือมุมมองของทั้งสองคนเนี้ยทั้งพ่อแม่แล้วก็ทั้งตัววัยรุ่นเนี่ยจะต่างกันคือพ่อแม่เนี่ยจะมองว่าวัยรุ่นเนี่ยเหมือนเด็กก็คือเขายังเป็นเด็กอยู่เขาก็ยังมองว่าเรื่องของความคิดเรื่องของประสบการณ์นะครับเรื่องของ cognitive อะไรพวกนี้เรื่องของอะไรอะการเรื่องของอะไรดีอะเรื่องของนี่ละกันเรื่องของความรับผิดชอบละกันอะไรแบบนี้เขายังไม่ได้ดีนะครับก็คือยังเหมือนเด็กอยู่อะไรแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่พ่อแม่เขามองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าวัยรุ่นเนี่ยถ้ารักในวัยเรียนมันก็เหมือนกับจุดเทียนกลางสายฝนอย่างคำที่เขาว่ากันหรือว่ามันมีคำพูดอะไรอีกเยอะแยะนะครับว่าอะไรนะเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่เลยกลัวและกังวลกันมากๆว่าถ้าลูกมีแฟนเนี่ยกลัวจะรับมือไม่ได้ถ้าเกิดเหตุร้ายๆขึ้นมาเกิดเหตุแย่ๆเกิดเหตุร้ายๆขึ้นมาเนี่ยรับมือไม่ได้แน่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าด้วยความรับผิดชอบด้วยวุฒิภาวะหลายๆอย่างเนี่ยวัยรุ่นไม่พร้อมนะครับนี่คือสิ่งที่พ่อแม่เขากลัวกันนะครับก็เลยผู้ใหญ่หลายๆคนก็เลยมองว่าวัยรุ่นคือวัยที่ยังไม่เหมาะกับการมีแฟนแต่ในมุมมองของเด็กเนี่ยไม่มองแบบนั้นเด็กเนี่ยเขามองว่าคือเด็กเขามองอีกแบบหนึ่งนะเขามองว่าเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยโตแล้วครับตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้แล้วเขาเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองแล้วนะครับนี่คือในมุมมองของเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนมันก็เป็นเรื่องของเขามันคือสิทธิ์ของเขานี่คือในมุมมองของเด็กเขามองแบบนี้เขามองว่าเขาโตพอแล้วนี่คือในมุมมองของเด็กเพราะฉะนั้นมันมีช่องว่างระหว่างวัยอยู่เนาะ2อย่างนี้นะครับก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกันถ้าตามภาษานักจิตวิทยาเนี่ยเขาก็บอกว่าวัยรุ่นคือวัยพายุบุกแคมก็คือวัย storm and strength ก็คือวัยที่แบบกำลังค้นหาตัวเองอยู่อะไรแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองแต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมผู้ใหญ่เขาก็จะมองแบบนั้นกันนะนี่คือความแตกต่างระหว่างช่องว่างระหว่างวัยครับทีนี้เนี่ยพอเรารู้ถึงความแตกต่างระหว่างช่องว่างระหว่างวัยแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าพอวัยมันต่างกันเนี่ยมันมีช่องว่างมันมีแกลบนะที่ห่างกันขนาดนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์นะครับเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของทุกด้านร่างกายเรื่องของสังคมอะไรก็แล้วแต่ครับเรื่องของสติปัญญาด้วยอะไรแบบนี้ทุกอย่างนะมันจะมีความแตกต่างกันมากๆเพราะว่ามันห่างวัยกันนะมันมีแกลบที่เป็นแกลบที่ใหญ่ซึ่งแกลบก็คือช่องว่างเดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยซึ่งคนเนี่ยก็จะมองว่าโอ้โหมันเหมือนกับอยู่คนละโลกกันเลยพ่อแม่กับลูกเนี่ยเหมือนกับอยู่กันคนละโลกเลยอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่หลายๆคนเขามองกันซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมันก็ดูเหมือนกับว่าพ่อแม่กับวัยรุ่นเนี่ยมันจะอยู่กันคนละโลกกันจริงๆนะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสะพานที่สามารถเชื่อมได้นั่นก็คือ
สิ่งที่เรียกว่า trust ครับหรือเป็นภาษาไทยนะครับแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าความไว้ใจหรือความเชื่อใจกันนั่นนะครับคือสิ่งหนึ่งที่สามารถเชื่อมระหว่างสองฝั่งเนี้ยเชื่อมให้แกปเนี่ยมันเล็กลงจริงๆเนี่ยต่อให้แกปต่อให้ช่องว่างเนี่ยมันไม่เล็กลงก็ตามครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นเหมือนสะพานที่ไว้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง2ฝั่งต่อให้แกปมันไม่เล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทัชคือสิ่งที่สำคัญมากๆทัชหรือความไว้ใจเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือพ่อแม่ลูกเท่านั้นนะครับคือทุกความสัมพันธ์เลยเพื่อนก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ไว้ใจเพื่อนคุณจะคบกับเขาไหมอ่ะใช่ป่ะล่ะคุณจะกล้าเล่าเรื่องต่างๆให้เขาฟังไหมถ้าคุณไม่ไว้ใจเขาอ่ะใช่ป่ะหรือว่าแฟนอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ทัชแฟนคุณไม่ไว้ใจแฟนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันก็จะเป็นความรักที่ระแวงหรือว่าที่แบบต้องคอยระวังกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ความรักที่สบายใจอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทัชจึงเป็นพื้นฐานของทุกความสัมพันธ์ทีนี้ถ้าเกิดว่าในวัยเด็กเนี่ยทัชดีนะครับความเชื่อใจดีเนี่ยโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนะครับมันก็จะส่งผลให้เป็นทัชที่ดีด้วยตามเข้ามานะเพราะว่าคุณเชื่อใจเขาความสัมพันธ์ก็จะดีตามมาแต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็มาสร้างความไว้ใจในตอนโตนี่แหละก็ไม่เป็นไรก็สร้างได้เหมือนกันคุณก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยจะให้เขาทัชคุณได้เนี่ยคุณต้องทัชเขาก่อนมันยากนะครับกับการที่จะให้เด็กเนี่ยเป็นคนทัชคุณโดยตรงเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าสุดท้ายวัยรุ่นเขาก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่เต็มตัวเขาก็ไม่ใช่คนที่โตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องลดตัวเองผู้ใหญ่พ่อแม่ต้องลดตัวเองลงมาเพื่อทัชวัยรุ่นนะครับเพื่อที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยเปิดใจอะไรแบบนี้ได้ทัชที่ดีพอคุณมีการไว้ใจที่ดีปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการเปิดใจกันพอเปิดใจปุ๊บมันก็จะเกิดการพูดคุยรับฟังกันแล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันได้เกิดการไว้ใจที่จะเล่าปัญหาให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังนี่คือทัชที่ดีครับทีนี้เนี่ยถามว่าวิธีหนึ่งเนี่ยที่จะช่วยนะครับทำให้เกิดการไว้ใจที่ดีได้ก็คือวิธีของการรับฟังครับก็คือเราควรจะต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งครับฟังอย่างไม่ตัดสินฟังโดยที่ไม่เอาความเห็นส่วนตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวฟังเขาเรียกว่าฟังอย่าง deep listening ก็คือฟังอย่างลึกซึ้งฟังอย่างเข้าใจเขาหรือว่าจะเป็นการฟังโดยที่สวมบทบาทเป็นตัวเขาก็ได้นะครับซึ่งการฟังแบบนี้มันจะช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าใจเขามากขึ้นเมื่อเราเข้าใจเราเข้าถึงเขามากขึ้นปุ๊บเราจะคอนเนคกับเขาได้ง่ายขึ้นซึ่งพอมันถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยการไว้ใจกันมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายผมจึงมองว่าเราไว้ใจกันเราเปิดใจกันนะครับแล้วก็เราก็รับฟังกันสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะแน่นขึ้นปัญหาต่างๆก็จะลดลงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความไว้ใจนะครับคือมันสร้างกันได้ต่อให้ตอนเด็กๆคุณไม่ได้สร้างดีพอตอนนี้ก็สร้างได้ครับก็ไม่ได้สายจนเกินไปนะครับก็สามารถสร้างได้มันสร้างได้ตลอดทั้งชีวิตนะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือนั่นแหละคุณต้องเปิดใจรับฟังเขาแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าผู้ใหญ่อาจจะต้องเป็นฝ่ายลดตัวเข้าหาเด็กก่อนเพราะว่าเด็กก็คือเด็กไงเขาก็คือวัยรุ่นนะเพราะฉะนั้นการที่จะให้วัยรุ่นเนี่ยแบบเข้าหาผู้ใหญ่โดยตรงเนี่ยมันอาจจะยากกว่าหน่อยเนาะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากฝากบอกไว้ก็คือต่อให้แกปต่อให้ช่องว่างมันกว้างแค่ไหนก็ตามครับแต่ว่าคุณมีความไว้ใจความเชื่อใจที่ดีมากพอครับความสัมพันธ์มันก็ไปต่อได้อยู่ดีครับเรื่องต่อไปที่ผมจะมาแชร์ก็คือเรื่องของธรรมชาติของวัยรุ่นครับคืออย่างนี้การที่เราจะเข้าใจธรรมชาติของอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เกิดปัญหาน้อยลงไม่ใช่กับแค่วัยรุ่นนะครับกับทุกเรื่องเลยคุณเข้าใจธรรมชาติของอะไรก็แล้วแต่ปัญหาจะน้อยลงนี่คือสัจธรรมอย่างหนึ่งนะครับรวมไปถึงวัยรุ่นด้วยผมก็เลยจะมาแชร์ธรรมชาติของวัยรุ่นให้ทุกคนได้ฟังกันครับมาเรื่องแรกก่อนก็คือวัยรุ่นนะครับคือธรรมชาติของวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่มีอารมณ์ที่รุนแรงแปรปรวนนะครับคือเป็นวัยที่มีอารมณ์ที่เข้มข้นนะครับอารมณ์เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงก็คือตามภาษานักจิตที่เรียกกันแหละก็คือวัย storm and stress นะครับนั่นแหละก็คือวัยที่แบบแปรปรวนไปหมดทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาเบรกอารมณ์ก็คือสมองส่วนหน้านะครับก็คือสมองส่วนที่จะมาเบรกอารมณ์ก็คือจะเป็นสมองส่วนที่เรื่องของการคิดไตร่ตรองยับยั้งชั่งใจการใช้เหตุผลอะไรแบบนี้นะครับการใช้ตรรกะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือจะมาจากสมองส่วนหน้านะครับก็คือเรื่องของว่าง่ายก็คือสมองส่วนหน้าเป็นเบรกในการที่จะเบรกอารมณ์นั่นเองนะครับทีนี้ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นครับเพราะว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่อารมณ์รุนแรงแต่สมองส่วนหน้าเขายังโตไม่เต็มที่เท่าวัยผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการเบรกอารมณ์เขาเนี่ยจึงยังทำได้ไม่ดีเท่าวัยผู้ใหญ่เข้าใจไหมครับมันอาจจะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของวัยรุ่นที่อารมณ์รุนแรงและเบรกก็ไม่ดีอีกเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือนั่นแหละอารมณ์เขาถึงรุนแรงไงมันถึงแบบดูเหมือนแบบก้าวร้าวในบางคนอะไรแบบนี้นะแล้วก็เสี่ยงที่จะไปในทางด้านที่ไม่ดีด้วยอะไรแบบนี้นะในบางคนอะไรแบบนี้
แต่นั่นแหละครับก็คือเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของวัยรุ่นก็ไม่เป็นไรก็ขอให้คุณเข้าใจแล้วก็ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งของวัยรุ่นก็คือเพื่อนมีผลมากกว่าทุกๆคนนะนี่คือธรรมชาติของวัยรุ่นนะครับเพื่อนจะมีผลมากกว่าผู้ใหญ่มากกว่าผู้ปกครองมากกว่าพ่อแม่มากกว่าครูเพราะฉะนั้นถ้าลูกของคุณเป็นวัยรุ่นครับแล้วเขาฟังเพื่อนมากกว่าฟังคุณไม่ต้องตกใจครับนั่นคือธรรมชาติของเขาอย่างหนึ่งแต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าความสัมพันธ์คุณดีพอถ้าคุณทัสคุณไว้ใจกันมากพอมันจะช่วยทำให้สิ่งนี้ง่ายขึ้นมันจะช่วยทำให้เขารับฟังคุณมากขึ้นครับทีนี้ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องธรรมชาติของวัยรุ่นเหมือนกันคือมีนักจิตวิทยาคนหนึ่งครับชื่อว่าอิริกสันก็เป็นนักจิตวิทยาสายจิตวิเคราะห์นะครับก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเอาเป็นว่าเขาได้แบ่งพัฒนาการของคนเราเนี่ยออกเป็นทั้งหมด8ขั้นแล้ววัยรุ่นเนี่ยอยู่ในขั้นที่5นะครับขั้นที่5ของวัยรุ่นนะครับซึ่งขั้นนี้ชื่อว่าขั้นค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับคืออย่างนี้คืออิลิสันเนี่ยเขาบอกว่าวัยรุ่นนะครับเป็นวัยอย่างที่ผมพูดไปstorm and stand นะนั่นก็คือเป็นวัยที่แบบค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองค้นหาว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรนะตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนค้นหาตัวตนของตัวเองและเมื่อวัยรุ่นนั้นค้นหาของตัวตนของตัวเองเจอปุ๊บเขาจะเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงคืออธิบายง่ายๆก็คือถ้าหากว่าวัยรุ่นรู้ตัวว่าชอบอะไรเช่นวัยรุ่นรู้ตัวว่าชอบดนตรีในอนาคตเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เรียนด้านดนตรีทำงานเกี่ยวกับดนตรีซึ่งเขาก็จะมีความมั่นคงหากินได้กับอาชีพดนตรีอย่างเงี้ยมีรายได้กับอาชีพดนตรีแล้วก็มีความสุขในชีวิตด้วยกับสิ่งที่เขาชอบเพราะฉะนั้นเขาจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงมีความสุขในชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วค้นหาไม่เจอขึ้นมาก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่โลเลเพราะว่าเขาจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวว่าแบบตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่แบบไม่ได้มีความมั่นคงเท่าคนที่ค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองเจอนี่คือสิ่งหนึ่งที่อิริกสันเขาไม่ได้บอกไว้ครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติของวัยรุ่นเป็นวัยที่ค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองนี่คือเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นนะเขาก็จะแบบวนไปหมดเลยแบบแทงนู่นแทงนี่ไปมั่วหมดเพราะเขาค้นหาตัวตนของเขาอยู่นะนี่คือธรรมชาติของเขารวมไปถึงเรื่องความรักด้วย วัยรุ่นก็เป็นอีกวัยหนึ่งนะครับที่ค้นหาเอกลักษณ์เรื่องความรักด้วยนะครับเขาสร้างตัวตนเขาสร้างเซลล์เนี่ยเรื่องความรักด้วยนะครับเซลล์จริงๆมันสร้างแต่เด็กแล้วล่ะแต่ว่ามันมาขยายตอนวัยรุ่นนะครับก็คือเขาก็ค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองค้นหาเรื่องของความรักของตัวเองว่าแบบตัวเองมีรักแบบไหนชอบคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่วัยรุ่นเนี่ยก็พยายามค้นหาความรักของตัวเองผมจึงมองว่ามันเป็นประสบการณ์ก็คือถ้าวัยรุ่นมีแฟนก็ไม่เป็นไรเพราะว่านั่นก็คือการค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองถ้าวัยรุ่นนะครับเหมือนกับจุดเทียนกลางสายฝนรักแบบจุดเทียนกลางสายฝนก็ไม่เป็นไรจุดเทียนกลางสายฝนก็กลางสายฝนไปครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่านั่นคือถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเขาที่เขาค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองที่เขาได้ลองผิดลองถูกจนกระทั่งสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะเจอตัวตนเองว่าสุดท้ายเนี่ยเขาชอบคนแบบไหนเขารักคนแบบไหนอะไรแบบนี้เองนะครับอันนี้คืออาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็มีเกี่ยวด้วยคือเรื่องของความรักมันก็เกี่ยวข้องด้วยว่าเขาค้นหาเกี่ยวกับความรักด้วยในวัยนี้นะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือวัยรุ่นนั้นก็แทบจะมีพัฒนาการร่างกายคล้ายๆกับผู้ใหญ่ไม่ต่างกันแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบทางเพศเรื่องของฮอร์โมนเพศนะครับอย่างผู้ชายก็จะเป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับผู้หญิงก็จะเป็นเอสโตรเจนอะไรเงี้ยมาตามปกติครับมาเรียบร้อยแล้วมาแบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือฮอร์โมนเพศจริงๆแล้วเนี่ยในวัยรุ่นเนี่ยมีมากกว่าวัยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะเข้มข้นกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับของเพศที่ว่าอย่างเพศชายก็อาจจะเริ่มมีการช่วยตัวเองอะไรเงี้ยอย่างเพศหญิงก็มีประจำเดือนอะไรเงี้ยเรื่องปกติครับอันนี้คือเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นในเมื่อธรรมชาติเรื่องของเพศเนี่ยมาแล้วนะครับในวัยรุ่นมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ว่าวัยรุ่นเนี่ยก็คือมีเรื่องของอารมณ์ทางเพศเป็นเรื่องปกตินะครับทีนี้พอมีเรื่องของอารมณ์ทางเพศปุ๊บเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกันอีกว่ามันก็จะเป็นพื้นฐานของการที่จะมีความรักในรูปแบบของเชิงหนุ่มสาวอะไรแบบนี้นะครับเป็นเรื่องของคู่ชีวิตในอนาคตมันก็เกี่ยวข้องกันด้วยนะครับจริงความรักกับอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะแต่มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันบ้างอะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละในธรรมชาติของเขานะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องรู้ไว้นะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเรื่องของเพศเข้ามาตามวัยตามอะไรแล้วมาเรียบร้อยเต็มระบบแล้วเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าเขาจะมีความสนใจในเรื่องของเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้นะครับนี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งของวัยรุ่นที่อยากจะฝากเอาไว้ให้กับทุกคนครับมาถึงบทสรุปครับพอมาถึงบทสรุปแล้วเนี่ย
เราก็ได้รู้แล้วนะว่าธรรมชาติของวัยรุ่นเป็นอย่างไรสำหรับความเห็นส่วนตัวของผมมองว่าวัยรุ่นก็สามารถมีแฟนได้ครับคือทำไมถึงมองแบบนั้นก็เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของวัยเขาก็คือวัยเขาก็คือแบบทุกอย่างมันมาแล้วอะครับก็เขาก็สามารถมีแฟนได้ตามปกติแค่ว่าด้วยเรื่องของความคิดประสบการณ์อะไรแบบนี้เรื่องของการยับยั้งชั่งใจเขายังทำได้ไม่ดีเท่าวัยผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าเขาสามารถมีความรักได้สามารถมีแฟนได้แต่ว่าก็อาจจะต้องมีผู้ใหญ่เป็นโค้ชช่วยเหลือเขาอีกทีนึงเพื่อจะชี้แนะไปทางด้านที่ถูกต้องเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าเขารับมือไม่ได้หรอกครับคือเขาอาจจะรับมือก็ได้ในบางคนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะรับมือไม่ได้คือถ้าเกิดเหตุผิดพลาดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอะไรท้องในวัยเรียนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้ปัญหาใหญ่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าเขามีความรักได้แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นโค้ชให้เขาในการชี้ไปในทางด้านที่ถูกต้องแล้วถามว่าอะไรล่ะที่จะเป็นตัวเชื่อมทำให้การเป็นโค้ชได้คำตอบก็คือทัชความไว้ใจถ้าหากว่าเรามีความไว้ใจที่ดีมากพอเนี่ยสุดท้ายเขาจะกล้าปรึกษาเราวัยรุ่นจะกล้าปรึกษาผู้ใหญ่ครับจะกล้าพูดคุยกับผู้ใหญ่จะกล้าขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้วเราก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องไปนั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องเป็นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือธรรมชาติของเขานะครับว่าเขาค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองเขาค้นหาว่าตัวเองเป็นใครตัวตนเขาคืออะไรนะครับความรักของเขาคืออะไรนี่คือธรรมชาติของเขาเพราะฉะนั้นการลองผิดลองถูกในวัยรุ่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกการที่เขาจะมีอกหักเสียใจอะไรก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เป็นประสบการณ์ของเขาแต่นั่นแหละถ้าหากว่าคุณกลัวนะครับที่ว่าเขาจะรับมือความเสียใจได้ไหมคุณก็ต้องเป็นโค้ชให้เขาเพื่อจะทำให้เขาผ่านพ้นเรื่องของการอกหักไปได้นะครับทุกอย่างเป็นประสบการณ์ผมจึงมองว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่เป็นวัยแห่งการเรียนรู้นะครับเป็นวัยที่ลองผิดลองถูกแล้วก็เป็นวัยที่เรียนรู้ทุกอย่างเพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตในวัยที่เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนี่คืออย่างหนึ่งของวัยรุ่นนะครับสำคัญสุดก็คือนั่นแหละคุณต้องไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วคุณก็ต้องไว้ใจเขานะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเนาะแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ไม่ใช่วัยเด็กแล้วครับที่จะมาตามพ่อแม่ครับเขาก็คือเป็นวัยที่มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วครับรู้จักตัวเองแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์แล้วอะไรแบบนี้เนาะก็คือค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่เนี่ยแค่ว่าเรื่องของนั่นแหละยับยั้งชั่งใจความคิดเหตุผลอะไรอย่างนี้เขาอาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าวัยผู้ใหญ่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าการไปปิดโอกาสวัยรุ่นเนี่ยไม่ให้ค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้ผมเลยมองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก็คือเราควรจะเปิดโอกาสให้เขาครับแล้วเขาจะไว้ใจเราแล้วเราเป็นโค้ชให้เขาอีกทีนึงเพื่อจะช่วยชี้แนวทางผมจึงมองว่าแบบนั้นน่าจะเวิร์กกว่าแล้วเขาจะกลายเป็นวัยรุ่นนะครับที่เติบโตได้ดีเพราะว่าเขาจะหาเอกลักษณ์ของตัวเองเจอและเขาจะใช้ประสบการณ์ผิดพลาดข้อผิดพลาดความเจ็บปวดต่างๆในการเรียนรู้ที่จะเติบโตต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเนาะคือเขาก็สัมผัสได้ถึงความรักแล้วคุณคือเขาก็โตพอที่จะรู้สึกถึงความรักแล้วอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าถ้าเราไปปิดโอกาสเขาอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าด้วยซ้ำคือถ้าเราไปปิดโอกาสเขามากๆเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ไว้ใจคุณพอไม่ไว้ใจปุ๊บคราวนี้ที่เราเล่าไปเรื่องที่ว่ามันมีแกลบมันเหมือนกับโลกคนละโลกมันจะยิ่งห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆคุณแบบนั้นมันจะกลายเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็คราวนี้ความสัมพันธ์ก็จะแย่ลงคราวนี้เกิดปัญหาถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ปรึกษาคุณเขาไม่อะไรกับคุณขึ้นมาเนี่ยโอ้เขาเป็นเลือกไปปรึกษาคนอื่นแล้วยิ่งวัยรุ่นเนี่ยเพื่อนมีผลมากด้วยเนี่ยเขาเลือกไปปรึกษาเพื่อนแทนอย่างเงี้ยพากันลงเหวอะไรขึ้นมานี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมองว่ามันไม่คุ้มกับการที่เป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับก็พ่อแม่หลายๆคนก็กลัวเรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับก็คือก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็กลัวนู่นกลัวนี่ก็แล้วแต่วิธีคิดของแต่ละคนแล้วกันถ้าถามผมเรื่องนี้ผมมองว่ามันก็แล้วแต่วิธีคิดของแต่ละคนนะคือถ้าถามเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยผมมองว่าถ้ามีมันก็เป็นธรรมชาติของวัยครับมันก็มีได้ด้วยธรรมชาติของวัยแต่ว่านั่นแหละคือการคิดหรือว่าเรื่องของความรอบคอบอะไรเงี้ยวัยรุ่นอาจจะยังทำได้ไม่ดีอะไรอย่างนี้อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องระวังเนาะคือผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะต้องปลูกฝัง mindset ก่อนเนาะว่าคือการมีเซ็กเนี่ยอาจจะมีข้อเสียอย่างไรอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของที่ว่าแบบเราอาจจะต้องปลูกฝังเช่นผู้ชายอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องให้เกียรติผู้หญิงอะไรแบบนี้ผู้หญิงไม่ใช่เครื่องมือระบายอารมณ์ทางเพศอะไรแบบนี้อาจจะเป็นชุดวิธีคิดสอนอย่างนึงหรือว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องสอนเขานะครับว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราเอาตัวเราเองเนี่ยไปแลกให้กับผู้ชายซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นความรักอย่างหนึ่งก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นแค่แบบอารมณ์ทางเพศของผู้ชายก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เสี่ยงหลายๆอย่างว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรที่แบบมันไม่คุ้มขึ้นมาแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยแบบผิดพลาดกันได้เนาะอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเนี่ยรับมือไม่ได้อะไรแบบนี้อันนี้ก็คือ mindset อย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องสอนไว้ด้วยนะครับแต่สุดท้ายผมมองว่าถ้าจะมีเซ็กกันจริงๆมีเพศสัมพันธ์กันจริงผมมองว่ามันก็เป็นธรรมชาติของวัยครับในยุคนี้แล้วด้วยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติยุคนี้เป็นยุคที่มันเปิดกว้างแล้วด้วยมันก็
ผมมองว่าอย่าไปปิดเลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้ามีต้องป้องกันอันนี้คือคีย์เวิร์ดที่สำคัญมากมีต้องป้องกันเท่านั้นเพราะถ้าไม่ป้องกันขึ้นมาแล้วมันเกิดเหตุผิดพลาดขึ้นมามันเกิดอะไรที่มันแบบมันร้ายแรงอาจจะเกิดแบบโรคติดต่อหรือว่าตั้งครรภ์ท้องขึ้นมาแบบนี้โอ้ปัญหาใหญ่เลยนะครับรับมือยากอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นความรับผิดชอบที่แบบบางทีเขายังทำได้ไม่ดีพอด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือผมมองว่าถ้าจะมีก็มีครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของวัยแต่มีแล้วต้องป้องกันเท่านั้นอันนี้คือคีย์เวิร์ดสำคัญสุดครับคือต้องสอนเรื่องของการป้องกันจริงๆเรื่องของการป้องกันเนี่ยไม่ใช่จะมาสอนตอนวัยรุ่นนะครับควรจะต้องสอนก่อนวัยรุ่นแล้วด้วยช่วงวัยเด็กตอนปลายช่วงอายุประมาณ10กว่าก็ควรจะต้องสอนแล้วเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยบางทีมันไม่ทันไงมาสอนตอนวัยรุ่นเนี่ยเพราะว่าบางทีเขาไปคบกับแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่มาบอกเราหรอกนะเขาไม่มาบอกเรากว่าจะรู้อีกทีนึงเกิดท้องขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสอนก่อนที่จะมาถึงวัยรุ่นนะครับต้องสอนก่อนด้วยเรื่องของการป้องกันเรื่องของการป้องกันเรื่องของเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้ว่ามีแล้วต้องป้องกันอย่างไรให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญมากนะครับคือมีได้แต่ต้องป้องกันสำหรับผมนะผมก็มองแบบนี้แหละว่ามันเป็นธรรมชาติของวัยครับก็คือต้องป้องกันประมาณนี้นะครับต่อให้วัยรุ่นมีเรื่องวุ่นมากแค่ไหนก็ตามแต่คนที่รักเขามากที่สุดก็คือเราอยู่ดีทำไมเราถึงจะต้องปล่อยให้เขาหลงทางไปเชื่อใจคนอื่นมากกว่าเราทั้งที่จริงๆแล้วคนที่รักเขามากที่สุดก็คือเราอยู่ดีนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ